บ้านพี่ชายมีนกกรงดอกแดงด้วยครับเนี่ยเพศผู้ครับตอนแรกแกมี2 ตัวอีกตัวนึงตายไปแล้วครับผมตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนกดอกแดงส่วนมากจะหายากจะอยู่ตามภูเขาครับอันนี้น่าจะเป็นเองแกบอกว่าเพื่อนให้มาครับผมให้มาคู่หนึ่งนี่ครับเสียงร้องครับร้องดีครับนี่ครับฟังเสียงครับnó phải đai tiếng rồi à? ได้เพี้ยนหัวครับอันนี้มาถ้ากรงดอกแดงอยู่ก็ปล่อยหน่อยยันตังค์นึงตังค์ซื้อไม่ได้วันนี้เด็กนี่จริงนี่ถ้าถอดมาเองเอารถไปชนได้เครื่องเนี่ยขึ้นได้ไหมไม่นี่เครื่องขึ้นไม่ได้ส่วนมากนกกรงดอกแดงนี่หายากนะครับมันชอบกินพวกลูกไทรครับแต่ส่วนมากมันจะอยู่ตามป่าตามเขามากกว่าอันนี้เห็นเพื่อนแกบอกว่าแกจับมาให้ตามที่บ้านนะครับเขาเลี้ยงไว้2 ตัวก็เลยให้แกมาแบบนี้เหมือนรู้สึกว่าจะถ่ายคนครับคนหางหมดไม่เหลือแล้วครับ